สวัสดีทุกท่านนะผมในวันนี้นะครับเราก็จะมาอ่านมังงะวันพีซตอนที่1098ซึ่งตอนนี้นะผมก็มีชื่อตอนว่ากำเนิดบอนนี่ซึ่งเนื้อหาที่เราได้มาในวันนี้นะครับผมก็ได้มาจากเว็บไซต์มังงะพัสนะครับผมซึ่งทุกท่านก็สามารถเข้าไปดูพร้อมกับดูช่องของเราไปด้วยนะครับผมจะได้เข้าใจเนื้อหาได้มากยิ่งขึ้นเปิดตอนมาที่ฐานทัพหลักของคณะปฏิวัติบันติโกอำนาจของฝ่ายปฏิวัติยังคงแผ่ขยายแต่แล้วขอกำลังเสริมด้วยครับกองทัพกบฏที่ทูมิในเซาท์บลูกำลังเสียเปรียบอีวานคอปเมื่อได้ยินที่รายงานเขานั้นก็เลยตอบกลับไปไม่ไหวหรอกนี่พวกเราเพิ่งจะรับตัวผู้บาดเจ็บจำนวนมากมาจากอาณาจักรโกอาเองนะแต่ถ้าว่าขณะเดียวกันนั่นเองคุมะนั้นก็ได้พูดแทรกเข้ามาอีวานจังเดี๋ยวฉันไปเองเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นอีวานคอปนั้นก็เลยหันไปพูดกับคุมะอย่านะคุมะนายจะบ้าละหำเกินไปแล้วตั้งแต่ตอนนั้นมาก็เป็นอย่างนี้ตลอดเลยแต่ถึงอย่างนั้นคุมะนั้นก็ไปอยู่ดีซึ่งคุมะนั้นได้เทเลพอร์ตตัวเองไปที่ทูมิเซาท์บลูซึ่งเมื่อพวกทหารของอาณาจักรเห็นคุมะพวกเขานั้นต่างก็พากันตกใจเฮ้ยตัวบอลล่ำเลยแกเป็นใครโผล่มาจากไหนเนี่ยซึ่งในระหว่างที่ต่อสู้คุมะนั้นก็นึกถึงจินนี่ในตอนที่ถูกลักพาตัวไปจินนี่โดนลักพาตัวไปงั้นเหรอครับดูเหมือนว่าเผ่ามังกรฟ้าจะหมายตาเธอเข้าเธอเลยโดนเรือของรัฐบาลพาตัวไปเพื่อให้เป็นภรรยาของเผ่ามังกรฟ้าครับซึ่งในการต่อสู้ในครั้งนั้นด้วยพลังและความแข็งแกร่งของคุมะทำให้สามารถเอาชนะในศึกนั้นมาได้ชนะแล้วเว้ยในที่สุดการต่อสู้ตลอด3ปีของเราก็เห็นผลแล้วพอได้กองทัพปฏิวัติช่วยแท้ๆเลยหลังจากนั้นอิทธิพลของกองทัพปฏิวัติก็ได้แผ่ขยายไปทั่วเราโดนโจมตีที่เผลอทั้งหน่วยพินาศหมดฝีมือของกองทัพปฏิวัติอีกแล้วครับกองทัพปฏิวัตินี่แหละคือฮีโร่ของมวลชนขอประทานโทษจริงๆครับแล้วหลังจากนั้นคุมะก็ได้ติดต่อไปหาดากอนผ่านแมลงโทรสารดากอนนี่ฉันเองฉันเหนื่อยแล้วเดี๋ยวจะนั่งเรือกลับก็แล้วกันขอประทานโทษจริงๆหลังจากที่จินนี่หนึ่งในผู้บัญชาการแห่งกองทัพปฏิวัติถูกลักพาตัวไปในฐานะภรรยาของเผ่ามังกรฟ้าเวลาก็ผ่านเลยไปกว่า2 ปีซึ่งอยู่มาวันหนึ่งณกลางทะเลจินนี่นั้นก็กำลังออกเดินทางพร้อมกับเด็กทารกอูแวถึงแล้วจ้าบอนนี่แล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่บันติโกซึ่งจินนี่ได้ติดต่อไปหาคณะปฏิวัติคุมะมีการติดต่อจากจินนี่ซึ่งเมื่อได้ยินอย่างนั้นคุมะนั้นก็รีบเข้ามาด้วยท่าทีที่ตกใจฮะจินนี่ที่อยู่ในสายเธอนั้นได้พูดขึ้นเฮ้คุมาจิฉันได้กลับลงมาโลกข้างล่างแล้วนะเมื่อได้ยินอย่างนั้นคุมะนี่ก็มีท่าทีอึ้งจินนี่แล้วจินนี่นั้นก็ได้พูดต่อบังเอิญฉันติดโลกเข้านะเลยโดนพวกนั้นทิ้งเพราะใช้การไม่ได้แล้วลัคกี้น่าดูเลยเนาะเมื่อได้ยินคำตอบอย่างนั้นคุมะนี่ก็ถึงกับยืนอึ้งติดโลกส่วนทางนายจินนี่นั้นก็ยังคงพูดต่อฉันอยากเจอทุกคนมากก็จริงแต่ที่โทรมานี่ก็เพื่อจะบอกลานะซึ่งเมื่อทุกคนได้ยินอย่างนั้นพวกเขานั้นต่างก็พากันตกใจว่าไงนะส่วนคุมะเมื่อได้ยินคำตอบอย่างนั้นเขานั้นก็ตกใจแทบช็อกพูดอะไรของเธอน่ะจินนี่ฉันนึกว่าเราหมดหวังจะได้เจอกันแล้วซะอีกตอนนี้เธออยู่ไหนฉันจะไปหาเดี๋ยวนี้แหละส่วนท่านจินนี่ก็ได้พูดกับคุมะขอโทษนะคุมาจิแต่ฉันคงไม่รอดแล้วล่ะดีใจนะที่นายอยากเจอแต่ห้ามมาหาฉันเด็ดขาดเลยนะดากอนลูกพี่คุมาจิน่ะเป็นคนอ่อนโยนเกินไปยังไงก็ฝากดูแลเขาด้วยนะส่วนท่านคุมะเขานั้นก็ต้องการที่จะไปหาจินนี่หลีกทางหน่อยที่จินนี่จะกลับไปได้ก็มีแค่ที่เดียวเท่านั้นแหละแล้วทันในนั้นเองคุมะนั้นก็ได้เทเลพอร์ตตัวเองเพื่อที่จะไปหาจินนี่ซึ่งเมื่อพวกคณะปฏิวัติเห็นอย่างนั้นพวกเขานั้นต่างก็พากันตกใจคุณคุมะส่วนท่านจินนี่ก็ยังคงพยายามที่จะพูดต่อแล้วก็คุมาจิฉันรักนายนะรักมาตลอดเลยแต่ถ้าว่าคำพูดนั้นของจินนี่คุมะนั้นไม่ได้ยินเพราะว่าคุมะนั้นได้เทเลพอร์ตตัวเองไปยังอาณาจักรซอเบเพื่อที่จะไปหาจินนี่เมื่อทุกคนเห็นคุมะกลับมาพวกเขานั้นก็ได้พูดขึ้นคุมะกลับมาแล้วหรือส่วนท่านคุมะก็ตั้งหน้าตั้งตารีบเข้าไปหาจินนี่อยู่ไหนเธออยู่ที่นี่ใช่หรือเปล่าส่วนพวกชาวเมืองนั้นก็ได้ตอบคุมะกลับไปอยู่แต่ว่าทั้งใบหน้าร่างกายแทบไม่เหลือเขาเดิมเลยเธอบอกว่าถ้าโดนแสงธรรมชาติเข้าผิวหนังจะกลายเป็นสีน้ำเงินแล้วแข็งเป็นก้อนๆเหมือนหินนะซึ่งในตอนนี้นะครับสภาพของจินนี่ผิวหนังของเธอนั้นกลายเป็นหินเกล็ดสีน้ำเงินเกาะเต็มตามตัวไปหมดเมื่อคุมะมาเห็นสภาพของจินนี่แบบนี้เขานั้นก็นึกย้อนวานๆในวันที่ได้อยู่กับจินนี่คุมาจิมีความสุขจังเลยเนาะแต่งงานกันเถอะ
คุมาจิแล้วฉันจะทำให้นายมีความสุขเองแล้วหลังจากนั้นคุมะก็ได้อุ้มร่างไร้วิญญาณของจินนี่ขึ้นมากอดเอาไว้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะซึ่งในตอนนี้นะครับคุมะนั้นได้ร้องไห้ออกมาส่วนพ่อผู้เฒ่าก็ได้บอกกับคุมะเธอยอมข้ามทะเลมาแม้ว่าร่างกายจะต้องอาบแสงอาทิตย์ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้เด็กมีชีวิตรอดโดยไม่สนเลยว่าตัวเองจะเป็นยังไงจนแล่นเรือมาถึงที่นี่ได้แล้วขณะเดียวกันนั่นเองเสียงเด็กนั้นก็ได้ร้องไห้ออกมาอูแออูแอแล้วคุมะก็ได้หันไปที่เด็กคนนั้นไม่ต้องห่วงนะจินนี่ฉันจะเลี้ยงดูเด็กคนนี้เองแล้วหลังจากนั้นคุมะก็ได้ทำหลุมศพให้กับจินนี่พร้อมกับไว้อาลัยแล้วหลังจากนั้นคุมะก็ตั้งหน้าตั้งตาเลี้ยงดูเด็กคนนั้นโดยมีพวกผู้เฒ่านั้นมาคอยช่วยเลี้ยงทำผิดแล้วยกขวดนมแบบนั้นไม่ได้นะบอนนี่จังอึดอัดแย่แล้วนั่นเอามาให้ฉันทำเลยซึ่งคุมะนี่ก็พยายามที่จะเลี้ยงดูบอนนี่ลูกสาวของจินนี่ซึ่งคุมะนี่ก็พยายามที่จะหัดป้อนนมบอนนี่แบบนี้หรือเปล่าส่วนพวกผู้เฒ่านี่ก็เอาใจช่วยคุมะน่ารักน่าชังจริงๆเนาะเวลานอนต้องให้นอนในกรงเหล็กด้วยนะเจ้าน่ะตัวอย่างกระยักเดี๋ยวเผลอไปทับเข้าจะแย่เอาคุมะนี่ครับก็ได้ป้อนนมบอนนี่นี่เธอนั้นก็กินเก่งตั้งแต่เด็กแม่ดูดนมเก่งจังเลยนะบอนนี่จังโตไปต้องกินเก่งเหมือนจินนี่แน่ๆเลยคุมะนั้นก็น้ำตาไหลออกมาพอนึกถึงจินนี่ไม่พอเลยอะแล้ววันเวลาผ่านไปบอนนี่นั้นก็เริ่มโตขึ้นจนเริ่มพูดได้เธอนั้นได้เข้ามาหาคุมะพร้อมกับเรียกว่าพ่อจ๋าเมื่อได้ยินบอนนี่พูดอย่างนั้นคุมะนี่ก็น้ำตาไหลโฮออกมาซึ่งคุมะกับบอนนี่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันภายในโบสถ์บอนนี่เธอนั้นก็กินเก่งเหมือนกับจินนี่ไม่มีผิดซึ่งคุมะนั้นก็มีวันที่ต้องออกไปปฏิบัติภารกิจคุมะนั้นก็ได้ฝากบอนนี่ไว้กับพวกผู้เฒ่าซึ่งคุมะนี่ก็ได้เทเลพอร์ตตัวเองไปมาแบบนี้จนบอนนี่นั้นเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆซึ่งวันเวลานี่ก็ผ่านไปวันแล้ววันเล่าคุมะนี่ก็ยังคงปฏิบัติตัวอย่างนี้เสมอมาทั้งทำภารกิจยังดูบอนนี่ฝึกสอนพวกเด็กใหม่ของคณะปฏิวัติอย่างพวกซาโบแล้วหลังจากนั้นคุมะก็ได้เอาไม้มาตอกปิดหน้าต่างเพื่อที่จะไม่ให้แสงเข้าไปในโบสถ์เมื่อพวกเกี้ยวเห็นอย่างนั้นพวกเขานี่ก็สงสัยคุมะทำอะไรของนายนะทำไมต้องปิดหน้าต่างโบสถ์ทุกบานแบบนี้ด้วยซึ่งคุมะนี่ก็ได้พูดขึ้นปิดประตูซะแล้วคุมะก็ได้ชี้ไปที่หินสีน้ำเงินที่ติดอยู่ที่แก้มของบอนนี่ดูที่ใต้ตานั่นสิซึ่งเมื่อพวกเกี้ยวเห็นอย่างนั้นพวกเขานี่ต่างก็พากันตกใจหินสีน้ำเงินนายนี่มันเหมือนกับตอนที่จินนี่ตายเลยพวกเกี่ยวก็รีบวิ่งออกไปข้างนอกเพื่อที่จะไปตามหมอฉันจะไปเรียกหมอมาซึ่งคุมะนี่ก็ร้องตะโกนตามหลังไปฝากด้วยนะเมื่อหมอมาถึงก็มาวินิจฉัยอาการของบอนนี่ถ้าโดนแดดจะลุกลามหรือจริงเหรอเนี่ยขอพาไปทดสอบข้างนอกหน่อยพอได้ยินหมอพูดอย่างนั้นคุมะนี่ก็มีท่าทีไม่พอใจอย่ามาพูดบ้าๆนะหลังจากนั้นก็มีหมอคนใหม่มาเพื่อที่จะมาตรวจอาการของบอนนี่โรคตะกั่วอัมพันธ์ก็ไม่ใช่ขอโทษด้วยนะหมอก็ไม่เคยเห็นอาการแบบนี้มาก่อนเลยแล้วหลังจากนั้นคุมะก็ได้เข้าไปพบพวกดากอนเพื่อที่จะขอลาออกจะลาออกจากกองทัพปฏิวัติเหรอบอนนี่เองก็ป่วยเป็นโรคเดียวกันงั้นเหรอซึ่งคุมะนี่ก็ได้ตอบกลับไปใช่ยังไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงก็จริงแต่ก็ขอให้ฉันได้อยู่ข้างๆลูกเธอนะซึ่งดราก้อนนั้นก็ได้ตอบคุมะกลับไปเข้าใจแล้วจงใช้ชีวิตแบบที่ตัวเองจะไม่เสียใจภายหลังเถอะพวกเราเองก็จะลองไปถามหมอตามที่ต่างๆทั่วโลกดูด้วยซึ่งคุมะนี่ก็กล่าวขอบคุณดราก้อนขอบคุณมากนะดราก้อนแล้ววันเวลาผ่านไปเมื่อ7 ปีก่อนในตอนที่บอนนี่นั้นมีอายุ5 ขวบพวกเด็กๆในเมืองก็ได้เข้าไปในโบสถ์แต่ก็ถูกบอนนี่นั้นวิ่งไล่ตะเพิดออกมาจ้าเห็นแล้วจะโดนผีดูดเลือดกัดกินแล้วซึ่งบอนนี่ได้วิ่งไล่พวกนั้นออกมาอย่ามาให้เห็นหน้าอีกนะยะไอ้พวกเด็กแว้นซึ่งเด็กพวกนั้นก็แลบลิ้นปิ้นตาใส่บอนนี่แด่เธอมาได้ถึงแค่ตรงนี้ใช่ไหมยายผีดูดเลือดจางให้ก็ออกมาข้างนอกไม่ได้เอาไม้กางเขนไปกินซะเถอะนี่แน่แต่ถ้าว่าทันใดนั้นเองเด็กพวกนั้นก็ได้ถูกบอนนี่นั้นกระโดดถีบจนหน้าหงายผีดูดเลือดบ้านแกสิอยู่ในโบสถ์ซึ่งเด็กพวกนั้นนี่ก็ร้องไห้วิ่งหนีออกไปส่วนทางด้านบอนนี่นี่ก็กำลังโมโหออกไปตื้อพวกแกข้างนอกซะเลยดีไหมแต่ถ้าว่าคุมะนั้นก็ได้เข้ามาจับแขนเอาไว้หยุดนะบอนนี่เลี้ยงออกไปข้างนอกนี่ขอเถอะนะแค่ไปอยู่หน้าประตูพ่อก็เสียวไส้แล้วบอนนี่ก็ได้หันมาพูดกับคุมะพ่อนี่ขี้กลัวจังเลยอะหนูแค่ล้อเล่นนิดเดียวเองคุมะนั้นก็เลยตอบกลับไปถึงจะล้อเล่นก็อย่าทำเลยนะพ่อขอละบอนนี่นั้นก็เลยถอนหายใจออกมาก็ได้หนูเองก็ไม่อยากเห็นพ่อทำหน้าเศร้าหรอกแล้วคุมะนั้นก็ได้เอาบอนนี่นั้นมากอดเอาไว้พร้อมกับร้องไห้ลูกรักทำไมโตมาเป็นเด็กดีแบบนี้เนี่ยจึงมาถูกกอดพร้อมกับน้ำตาที่ไหลออกมาบอนนี่นี่ก็เลยบอกกับคุมะปล่อยนะเจ้าพ่อขี้แย่เด็กพวกนั้นน่ะมาล้อเรื่องหินบนหน้าหนูมันแปลกขนาดนั้นเลยเหรอแต่หนูป่วยอยู่นี่นะมันช่วยไม่ได้สักหน่อยแล้วขณะเดียวกันนั้นเองคุมะก็ได้พูดแทรกขึ้น
นมาพร้อมกับเอาหน้าเข้ามาใกล้บอนนี่จนทำให้เธอนั้นตกใจว้ายหมายถึงอัญมณีเหรอมันสวยซะขนาดนั้นพ่อว่าเขาก็คงอิจฉากันนั่นแหละเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นบอนนี่นี่ก็มีท่าทีดีใจเฮ้จริงเหรอแล้วคุมะนั้นก็ได้พูดต่อจริงสิพ่อชอบมันที่สุดเลยนะบอนนี่ถ้าลูกหายป่วยแล้วได้ไปท่องเที่ยวลูกอยากจะไปที่ไหนเหรอบอนนี่นั้นก็เลยตอบกลับไปรู้จักเกาะแห่งท้องฟ้าหรือเปล่าคุมะนี่ก็ทำหน้างงบนท้องฟ้ามีเกาะอยู่ด้วยหรือบอนนี่นั้นก็เลยเปิดหนังสือให้คุมะดูใช่เลยหนูเห็นในหนังสือน่ะเกาะนั้นอยู่ใกล้พระอาทิตย์อาจจะมีนิกะอยู่ก็ได้นะถ้าได้เจอพ่อเองก็คงตื่นเต้นน่าดูเลยเนาะถึงมาได้ยินพูดถึงนิกะคุมะนี่ก็ทำท่าที่ตื่นเต้นพร้อมกับทำเสียงจังหวะเหมือนกับเสียงหัวใจของนิกะพร้อมกับออกท่าเต้นถ้าจะขึ้นฟ้าคงต้องผจญภัยกันน่าดูงั้นไว้ตอนบอนนี่อายุ20 ปีแล้วกันแล้วตอนอายุ19จะไปไหนกันบอนนี่นี่ก็ได้พูดแทรกขึ้นมาเกาะเงือกแล้วหลังจากนั้นก็มีคุณหมอคนหนึ่งที่รู้จักโรคที่บอนนี่เป็นมาตรวจอาการของบอนนี่อาการป่วยของลูกสาวคุณมีชื่อว่าโรคเกร็ดไพลินเป็นโรคที่ร้ายแรงมากครับเมื่อได้ยินที่คุณหมอพูดคุมะนี่ก็มีท่าทีตกใจคุณหมอรู้จักด้วยหรือแล้วคุณหมอนั้นก็ได้พูดต่อขอโทษทีนะช่วยเบาเสียงนิดนึงมันเป็นโรคหายากสมัยนี้แทบไม่มีคนเป็นกันแล้วถ้าผู้ป่วยโดนแสงธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นแสงอาทิตย์หรือแสงจันทร์หินนั่นก็จะแพร่กระจายไปทั่วตัวแต่ต่อให้ระวังไม่ให้โดนแสงแม้แต่น้อยโรคก็จะลุกลามไปตามเวลาอยู่ดีไม่มีทางหยุดได้เลยว่ากันตามตรงนะครับลูกของคุณน่าจะอยู่ได้อีกแค่5 ปีคงมีชีวิตอยู่ไม่ถึงวันเกิดครบ10 ขวบเลยด้วยซ้ำส่วนเรื่องการรักษาปัจจุบันยังไม่มีวิธีรักษาโรคนี้เลยครับเมื่อได้ยินคำตอบอย่างนั้นคุมะนี่ก็ถึงกับหน้าซีดไม่จริงทั้งที่โตมาแข็งแรงขนาดนั้นเนี่ยนะมันจะไม่มีทางรักษาเลยจริงๆหรอในขณะที่คุมะนั้นกำลังวิตกกังวลวันนี้นั้นก็ได้โผล่เข้ามาเย้จนทำให้คุมะนั้นตกใจหงายหลังลงไปเอ๊ะบอนนี่ไม่ได้นอนอยู่หรอกหรอแล้วบอนนี่นั้นก็ได้ตอบกลับไปหนูแอบได้ยินเข้านะ10 ขวบมันทำไมหรอซึ่งคุมะนี่ก็พยายามที่จะถาม10 ขวบหมายถึงอะไรซึ่งบอนนี่เธอนั้นก็ได้ขึ้นมาบนตัวของคุมะพร้อมกับพูดขึ้นก็หนูได้ยินพ่อพูดว่า10 ขวบอ้าวนี่พ่อแอบร้องไห้อยู่หรือเปล่ามีอะไรเกี่ยวกับหนูงั้นเหรอคุมะนั้นก็ได้ตอบกลับไป10 ขวบเรื่องอาการป่วยของลูกนะบอนนี่หมอคนนั้นบอกว่ามันจะไม่หายจนกว่าลูกจะอายุครบ10 ขวบนะพ่อก็เลยกำลังเสียใจอยู่เพราะเพิ่งรู้ว่าต้องใช้เวลานานขนาดนั้นแล้วบันนี่นั้นก็เลยพูดขึ้นพออายุ10 ขวบหนูจะหายป่วยงั้นเหรอแปลว่าหนูก็จะไปเที่ยวกับพ่อได้แล้วใช่ไหมซึ่งมาหลุดปากพูดไปอย่างนั้นคุมะนี่ก็พูดไม่ออกแย่แล้วจะทำยังไงดีแน่นอนอยู่แล้วพอ10 ขวบลูกจะหายป่วยแน่นอนบันนี่นี่ก็มีท่าทีดีใจชัยโยดันคุมะนี่ก็ยังคงวิตกกังวลกับสิ่งที่ตัวเองนั้นพูดออกไปจะทำยังไงดีแล้ววันเวลาผ่านไป1 ปีผ่านไปและแล้วฝันร้ายก็กลับมาเยือนอาณาจักรซอเบะอีกครั้งซึ่งพวกชาวเมืองวิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาหาคุมะจี้ช่วยเราด้วยราชาเบโกริมันกลับมาอีกแล้วมันจะทำเหมือนที่เคยทำเมื่อ16 ปีก่อนเลยเห็นบอกว่าจะเผาพวกตัวถ่วงของอาณาจักรนี้ทิ้งให้หมดเจ้านั่นมันไม่ใช่มนุษย์แล้วมันเริ่มฆ่าล้างผู้คนมากมายไม่เลือกหน้าเลยซึ่งมาคุมะได้ยินอย่างนั้นเขานั้นก็มีท่าทีตกใจครับผมก็จบไปแล้วนะผมสำหรับมังงะวันพีซตอนที่1098ยังไงก็รอติดตามกันต่อไปนะผมว่าเนื้อหาหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงสุดท้ายนี้นะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปของเรายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ